สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight กับรายการขอเล่นหน่อยครับวันนี้ก็จะมาขอเล่นตามพี่อันเหมือนเดิมนะครับ คือพี่ก๊อฟไม่ได้ซื้ออะไรของเล่นเลยมีแต่พี่อันซื้อมาของเล่นมาก็อยากเล่นไงเฮ้ยกล่องมันใหญ่กว่าเดิมมั้ยฮะคราวที่แล้วกล่องเล็กๆไม่เล็กนะสี่เหลี่ยมคลายเบบี้เหมือนกันอันนี้คืออะไรนี่ก็คือคลายเบบี้เหมือนกันนะคะแต่เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะคะก็คือเป็น Sunset Concertนะคะจริงๆอันเนี้ยพี่อันพยายามหายกบล็อกแล้วพยายามแล้วแต่ว่าไม่ได้แล้วสุดคอลเลคชันนี้มาจะช่วงประมาณเดือนมิถุนายนนะคะแล้วพยายามหาแล้วแต่แบบไม่ได้อะเนี่ยดีที่สุดละแต่เป็นรูปพวงกุญแจเหมือนเดิมใช่เป็นพวงกุญแจเหมือนเดิมนะคะเป็นซีรีส์คอนเสิร์ตจะเล่นคอนเสิร์ตให้เราดูไม่ใช่ซันเซ็ตคอนเสิร์ตคือแบบเป็นใส่เหมือนยูนิฟอร์มเหมือนชุดนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะอ๋อน่ารักดีเหมือนเดิม1บล็อกมันจะมีทั้งหมด6จุ่ม6กล่องนะคะ1บล็อกใหญ่นะคะอันได้มาแค่2บล็อก2กล่องเท่านั้นนะคะ2จุ่มเท่านั้นซึ่งวันนี้พี่อันก็จะแกะ2กล่องนี้แต่2กล่องนี้ก่อนจะแกะเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าพี่อันอยากได้ตัวไหนจริงๆอ่ะที่เห็นน่ะต้องบอกว่าตัวนี้ออกมาเนี่ยราคาในช็อปเขามาเนี่ยก็คือ430นะคะเห็นครั้งแรกตัวที่อยากได้ตัวเดียวกับหน้ากล่องเลยอยากได้มากบอกเลยว่าอยากได้มากแล้วก็จะมีตัวพิเศษด้วยใช่มี Secret เหมือนเดิมนะคะอัตราส่วนที่บอกว่าถ้าในกล่องใหญ่ที่เป็น6จุ่มอะค่ะมันจะได้อยู่แล้วทุกตัวแล้วก็ลุ้น Secret 1ตัวนะคะ1/72เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า2กล่องนี้พี่อันจะดวงดีได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่าอันนี้ต้องบอกว่าไปจุ่มมาจากในบล็อกเขานะเขาก็มี6เหมือนกันเราไปได้มา2แล้วก็ดูแล้วแบบยกดูแล้วก็แบบคาดว่าตัวไหนน้ำหนักมันเหมือนไม่เท่ากันอ่ะอันไหนหนักกว่าอันนี้ดูหนักกว่าอันนี้ดูไม่รู้เราคิดเองเปล่าหรอเดี๋ยวเราแกะตัวหนักกว่าดิแบบอะไรนะตามทฤษฎีก็บอกเขย่าก่อนต้องเขย่านั่งก็ไม่รู้ทำไมเนาะจะเขย่าไปทำไมก็รู้แต่เราก็เขย่านะเขย่าไปดูหน้าตาเจ้าของร้านด้วยเดี๋ยวเขาจะว่าหรือเปล่าจะเขย่าทำไมเนี่ยมันก็เหมือนกันไหมอะไรอย่างนี้แต่เราก็เขย่าไหมเขย่ามีความสุขถามว่าทำไมชอบพี่ก็ไม่สงสัยเหรอทำไมอันเล่นแต่แบบพวงกุญแจก็พี่อันชอบไปห้อยกระเป๋าไงใช่เราจะไปห้อยกระเป๋าได้นะคะผู้หญิงเนาะมีกระเป๋าแล้วก็ห้อยไปมันนอกจากพวงกุญแจจะมีอย่างอื่นเหรอมีเป็นฟิกเกอร์ตั้งโชว์ค่ะเป็นคอลเลกชันมอลลี่ฟิกเกอร์ตั้งโชว์ไปอวดไม่ได้ไงมันไม่อวดไม่ได้ไงไม่รู้เนาะเก็บคัตเตอร์กันวันนี้แกะง่ายกว่าเดิมหน่อยแกะง่ายกว่าเดิมได้ตัวนี้เขาอยากได้เปล่าเราจะมาดูบอกเลยว่าตามหาอยู่พักใหญ่แล้วกว่าจะได้ตัวหนักกว่าเดิมอ้าวโอ้โหการอลังการอีกนะคะเพิ่งเห็นนะเนี่ยเอาตรงๆนะการอลังการมากเลยอะพี่ก๊อฟยังไงซีเคทเฮ้ยจริงนะเนี่ยจริงเหรอเนี่ยจริงหนูพูดจริงเฮ้ยหนูก็ว่าทำไมมันหนักว่ะเฮ้ยหนูพูดจริงงั้นเราไปขายเราไม่วิตายแล้วดีใจมากนี่ครับดีใจมากเลยจริงๆนะนี่เฮ้ยเธอดวงดีแล้วฉันคือเอาจริงๆอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้ใช่ซีเคทใช่ไหมจริงๆตัวซีเคทมันจะเป็นต่างยังไงอย่างที่บอกค่ะ1บล็อกมันจะมีซีเคท1ตัวไม่ใช่ขอโทษไม่อัตราส่วน1/72เนาะอย่างที่บอกมันจะต้องสุ่มนะคะว่าจะเจอซีเคทหรือเปล่านะคะมันจะเจอน้อง6ตัวแต่ซีเคทก็คือตัวนี้ตัวเขาได้ซีเคทนะคุณดีใจมากเลยเขาบอกแล้วใช่ไหมว่าใส่ชุดปริญญาชุดนักเรียนรับปริญญามีหมวกค่ะซีเคทในของคอลเลกชันนี้มันมีหมวกตัวอื่นๆไม่มีซีเคทมีหมวกแสดงว่าอันเนี้ยมีทฤษฎีได้อะไรนะเขย่าหนักกว่าหน่อยนึงไม่รู้แต่เขารู้สึกว่ามันตอนอันเขย่าค่ะตอนได้มาเดี๋ยวให้อย่าเพิ่งดีใจอันนี้ดีใจแล้วดีใจมากเลยดูหน้าตาด้วยมาดูอันนี้ซิจะได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่าหรือได้น้องเขียวก็ไม่รู้อยากได้ตัวหน้ากล่องได้ซีเคทจะเอาไปขายดีใจจะแอบเอาไปขายมีใครสนใจไหมครับมีใครสนใจติดต่อเลยนะครับพอคลิปนี้ออกรีบมาติดต่อเลยฮะก่อนที่พี่อันจะแกะออกฮะถ้าเป็นซีเคทไปห้อยพวงกุญแจเขาจะดูโคตรเท่นะใช่เธอจะดูเป็นแรมากเธอจะแบบเธอจะแลดูเป็นคนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยดีใจคือเราก็ไม่รู้นะในบล็อกว่ามันจะมีซีเคทหรือเปล่าพี่ก๊อฟเอาจริงๆน้องที่เขาได้มาเขาก็บอกเขามีแค่2บล็อกใหญ่เองแล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เรายกแล้วมันก็ได้ซีเคทแล้วนะครับยิ้มดีใจยกแล้วมันก็คืนนี้นอนหลับฝันดีอยากได้ตัวที่อยากได้เนาะมาแค่2อีก4คนอื่นเข้าไปแล้วเรา2แถมเป็น2ที่แบบเหมือนฉันเลือกคนสุดท้ายเห็นไหม
มีความต่างเห็นไหมจริงๆด้วยพอเมื่อกี้ล้วงไปอะค่ะซีเคทเขาจะมีซองแบบเนี้ยแบบการ์ดพิเศษอะมีการ์ดมีอะไรเพิ่งรู้จริงๆนะแต่อันเนี้ยแล้วเจอการ์ดเลยอะรู้เลยว่าเป็นตัวธรรมดาฮึบตัวอะไรอะไอ้เขียวเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เขียวน้องเขียวอะก็น้องก็น่ารักนะแต่ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ในบรรดาทั้งหมดอะน้องเขียวอะงั้นก็แสดงว่าพี่ก๊อฟยังต้องตามหานี้หน้ากล่องเหมือนเดิมพี่อันอยากได้ตัวนี้ต้องไปหาต่อนะถ้าชื่นชอบนะคลิปแบบนี้แบบว่าดูพี่อันแกะสนุกดีนะอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะแต่ว่าอยากเห็นไหมอะซีเคทหน้าตาเป็นยังไงแกะสิจะเหลือหรือแกะเนาะแกะแล้วไงเธอไม่ขายแล้วล่ะน้องเขียวนี่ปล่อยไปเลยลมเสียต้องไปหาจุ่มใหม่ต้องจุ่มใหม่อุ้ยดูความอลังสิจริงๆแพคเกจจิ้งดีนะคะมีซองชิ้นข้างในก็มีซองกันชื้นให้ด้วยกล่องนั้นก็มีซองกันชื้นฉันดูมีความสุขมากเลยได้ดีใจโอ้ตัวมันเริ่มเลยตัวมันเริ่มเลยน่ารักไหมคะน่ารักไหมตัวมันเริ่มเลยเห็นไหมเหมาะกับการที่เอาไปให้เด็กรับปริญญาเนี่ยก็น่ารักดีรู้ดีน้องแก้มตุ๋ยคือความน่ารักของคาเบบี้คือมันเป็นน้ำตาอย่างนี้แหละแก้มตุ๋ยเนาะใช่โดนต่อยมาน่ารักอ่ะซิเคทไหนให้คุณผู้ชมดูสิน่ารักมากๆนะคะสีเข้มทุกอย่างมีหมวกความเป็นซีเคทแม้ว่าคือต้องบอกว่าสีสันเนี่ยเขาสดนะก็คือหมายความว่าไม่ได้แบบแดงจนน่าเกลียดหรือคือสีมันกำลังดูเป็นของพรีเมียมอ่ะบางอันเนี่ยมันสีแบบจีนเคยเจอป่ะจีนเลยก็คือแบบสดทุกอย่างเลยแบบอันนี้ก็คือวัสดุทุกอย่างโอเคนะครับดูไม่ฉุดฉาดน้องเขียวไปล่ะแกะน้องเขียวต่อดูว่ามันต่างกันไหมนะมาแกะน้องเขียวอันนี้ห้อยมันไม่มีแม่เหล็กเนาะไม่มีมันไม่ติดกันนะคะคาเบบี้อันแรกที่พี่อันชอบอะที่อันแรกที่คาเบบี้ให้ดูอะมันเป็นแม่เหล็กอันนี้แบบและอันนี้เขาเหมาะกับการห้อยตัวเดียวหรือเปล่าใช่ตัวเบลเลอร์เลยใครว่าน้องเขียวไม่น่ารักนุ้ยน้องเขียวของเราสิน้องเขียวค่ะนี่นะคะเชือกขยับนิดนึงน้องเขียวใครว่าโอ๊ยกระโปรงแบบว่ากระโปรงดีนะคะไม่กระดกกระเลิกบางตัวเปิดออกมาแซวๆกันว่ากระโปรงเปิดด้วยอันนี้กระโปรงเรียบร้อยเชียวน้องเขียวน่ารักออกโอเคชอบอ่ะคือตื่นเต้นอยู่ว่าได้ซีเคทดีใจได้ซีเคทค่ะโอเคก็คลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาเจ้าตัวอะไรนะคาเบบี้ซันเซ็ตคอนเสิร์ตนะคะถามว่าสนุกไหมนี่มันจุ่มมันได้ลุ้นอย่างนี้แหละแต่ถ้าเกิดมันมี6บล็อกเราก็จะแกะไปเรื่อยใช่ไหมเรามี2บล็อกโชคดีมากเลยเราก็ได้ลุ้นแบบนี้มีในเรื่องของการสุ่มเนี่ยก็เหมือนอย่างเงี้ยพอเราได้ตัวซีเคทขึ้นมาแล้วรู้สึกมันมีความสุขแบบคุ้มเลยคุ้มงานนี้โชคดีขนาดนี้น่ารักมากแล้วก็วัสดุก็ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะสบายแล้วต้องบอกว่าเอาไปห้อยเนี่ยก็ดูเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรคุณผู้หญิงเนี่ยชอบห้อยกันนะติดกระเป๋าดูสีหน้าของผู้แบบผู้ชนะแล้วก็เอาน้ำตาเนี่ยไปจับบ่อยๆก็คือจะไม่เอาเดี๋ยวมันดำเอาละครับก็เชื่อว่าคลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาตัวกล่องสุ่มของตัว Habibi Sunset Concert นะครับก็จะได้เห็นกันว่าอย่างพี่อันเนี่ยซื้อมา2กล่องก็ฟุกนะฟุกมากค่ะเพราะว่าอัตราส่วนที่มันจะได้คือมันน้อยอย่างที่บอกแล้วก็ได้มาแบบนะครับแล้วก็อย่างก็คือคนที่ซื้อมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าราคาถ้าเกิดซื้อตรงๆเลยนะจะถือว่าไม่แพงมาก430 บาทนะคะเสน่ห์ของมันก็คือการลุ้นนี่แหละลุ้นดูว่าเราจะได้ตัวอะไรในบอลเพราะ430 บาทเนี่ยได้ตัวตุ๊กตาแบบนี้ก็คือเป็นราคาปกติแต่ว่าถ้าเกิดไปซื้อในการที่ซื้อต่อรีเซลเลยซื้อราคารีเซลก็จะบวกขึ้นเยอะนิดนึงตอนนี้ราคายังแรงอยู่นะคะแต่ว่าก็สวยๆน่ารักนะครับชอบถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วด้วยคอมเมนต์มาได้นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ให้พี่อันนะครับในการจะขอเงินไปซื้ออะไรนะของเล่นกล่องสุ่มต่อไปนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งครับแล้วพบกันใหม่กับขอเล่นหน่อยกับพวกเราครับได้แล้วไปหามาเพิ่ม